เลนนี่ทิปของแท้ยังไม่ทันจากกรุงเทพเลยเฮียตกขยับธรรมทานมาชุดเต็มพี่เองแซงรถแซงเองเลยเหรออันนี้ไปตัดอ้อยคืออันนี้มาแชลครับมาแชลเรียบร้อยครับเลนนี่ทิปนะชอบเหลือเกินเนี่ยน้ำเนิ้มเนี่ยชอบเหลือเกินนี่ดูที่แบงค์เต็มตูบชุดใหญ่ไหนบอกรองเท้ากันน้ำครับ น้ำออก เรียบร้อย โอ้ยยังปลาได้3 ตัวแล้วนะ หมอมาทีไรตกยับทุกทีไม่มีทริปไหนที่ไม่ยับถ้าหมอมาเนี่ย ที่สุดแล้ว
ผื่อไว้ไหมเปิดอีกห้องไหมเผื่อไว้ ไอห้องบนนั้นที่ไม่นอนเพราะอะไรรู้ไหมหลังหัวนอนเป็นห้องน้ำ แล้ว เป็นห้องน้ำไม่พอแม่งเป็นกระจกมองจากห้องน้ำออกมาทะลุหัวนอนได้ด้วย อ๋อ ที่ในใจถ้ากูนอนไปใครอยู่ห้องน้ำอยู่ตรงหัวกูก็ไม่รู้ เดี๋ยวโผล่มาตาเอ๋เยอะเหรอตาเอ๋ ทำไม่เป็น แค่กดแบบเรคคอร์ด ไม่รู้จะ วิ ทำทำไม ดีโอเอง เยอะมี ชีวิตอยู่คนเดียว ไอดอล ไม่รู้จะทำทำไม แฟนคลับอะไรอย่างงี้ พี่ไล ช ฟ์ อบ ดิ อยู่เงียบ ไลฟ์เดี๋ยวเผื่อน้องเซเว่นเข้ามาดูเฮ้ยเคลียร์ไปเที่ยวไหน น้องเซเว่น ๆเขาล่ำลากันหมดแล้ว เอ๊ะที่มานี่นะเดี๋ยวต้องมีของฝากนะ พี่นัชชา ให้ของเขาเป็นเมื่อวันก่อนอีก พี่นัชชาถาม ด้วยนะ ถามว่าจะยกขันหมากไปวันไหน ซื้อหมุนรู้แผ่นจนได้ของรางวัลอีกแล้ว นั่นไง น้องบอก พี่ เนี่ย จะได้แบบว่า ของมาอี กิ ก ฟต์ แล้ว วอเชอร์อย่างนี้เลยเหรอกิฟต์เซ็ต ของบัตร จากเซเว่นน่ะเหรอ โรงแรมนะโรงพยาบาลล้างก็เอาเทคเข้ามาซื้อเข้ามาทำใหม่ เข้าไปชั้น 1ถ่ายรูปเดินชั้น 2ขึ้นไปเอาขึ้นชั้น 3เดินไปเดินแม่งเมืองเวงเมืองเวงว่ะ ไปมืดๆตะหลัว มันเป็นหลวงมันรู้สึกอึดอัดแล้วถ่ายรูปไม่ติดเลยถ่ายรูปไม่ติดปุ๊บเอามึงถ่ายดิโยกเมอร์ไลออนเหรอ ใช่เลยไม่ใช่เมอร์ยิ่งกว่าเมอร์อะไรก่อนแม่ไม่ได้เกิดง่ายอะเรื่องเนี้ยไม่ได้เกิดง่ายใครทำกับฉันเฮ้ยพี่ของพี่ไม่ผ่านของพี่ไม่ผ่าน ตายแล้ว ได้ตังค์ คุณ โ
บ้านๆร้านลับร้านลับที่จันทบุรี อ่อยตำสับ ตามสั่ง ไม่ควรไม่ควร นี่เจ้าพระยาเขาหิวโหย วูวามอีกอะสั่งทีไรวูวามทุกที ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ น้ำกล้วยอร่อยมากนะน้ำกล้วยอร่อยมาก ธรรมทานไม่สนใจใครแล้ว กินข้าวห้ามพูด เนี่ย ใจ แล้ว ใจ ไม่แล้ววิ่งจะวนกันมาหา ใจจะกินหอยได้กินโจ๊กงี้เหรอ เป็นที่มานี่คือแบบ กูนั่งกินเบียร์อยู่ร้านกูก็ดีอยู่แล้ว กินจุ่มก็ดีอยู่แล้วเนาะเนื้อย่างก็ดีอยู่แล้วเนาะ มันง่ายอยู่ง่าย เนื้อย่างก็ดีอยู่แล้วเนาะ ให้กูกระโดดซ้อนมอเตอร์ไซค์ไป ไข่แอลกอฮอล์ลงไข่ไข่พูดสิไข่แอลกอฮอล์ลงไข่ไข่เหรอวันนั้น แล้วไปจบที่ร้านโจ๊กหายแล้วไปเล่น แล้วโจ๊กไหนโจ๊กถนนจันทร์ ตรงสาธุแต่ว่าเป็นโจ๊กสามย่าน แล้วไม่ไปกินปิ้นเลยอ่ะบางจะถึงบางร้านก็ไม่กินปิ้นเลยหรือว่าเจอปิ้นละมั้ง ปิ้นมันไหม้มันเปิดร้านแถวบ้านพี่อยู่ เอาเหรอ กินละโอ้ ไม่ ย ช ต อ อบ นแรกคิดว่าอยู่โจ๊กไหม้พี่ชายบอกอ๋อเอกลักษณ์มันไม่ไหม้อ๋อเหรอวะ หมูเขาก้อนใหญ่ ใช่ แล้วข้าวเขาจะไม่ ก้อน ไห อ ม้ ย่างเงี้ย ข้าวเขาจะมีกลิ่นไม่ไหม้ ไม่ ไม่จริง ข้าว ไม่ เขาจะ เล มี ย กลิ่นไม่ไหม้ แล้วอร่อยไหมไม่อร่อยไหม ไม่ชอบน่าจะไม่ชอบ อะไรกินโจ๊กไม่ไหม้กัน ต้องหาอะไรกินโจ๊กไม่ กินไม่ไหม้ คุณขายไว้กินจุ่มไม่ไหม้ ตัวเนี้ย ตื่นตั้งแต่ตี 5แล้วตื่นมาเล่นน้ำสับ กินน้ำด้วยตื่นมาเกียร์เกมแบบเท้ามาแถวเหรอ เมื่อไหร่ หมอแบบหิวโหยนี่ลูกคิดอิตาลีครับก็มีแบ็กฟัดทุกมื้อ มันมี ก็คือของขางเนี่ยเหมือนเหล้าไม่พอ เด็กครับไม่ยอมนอนกลัวผี วันนี้เช้าแดดเปรี้ยงเลย
ถึงแล้วครับรอบนี้ หลังจากจะมา2 รอบมาไม่ถึง รอบนี้เราถึงแล้ว เราได้ไหว้องค์พระแล้ว ต้องขอบคุณมาแชล ที่ไม่แฮงก์ แต่คนแฮงก์กลับไม่ใช่มาแชล ตื่น6 โมงเช้าแล้วก็นอนต่อคืออะไร องค์พระพิฆเนศองค์ยืน รอบที่ รอบที่ 3 ตั้งใจว่าจะมา3 รอบแล้วมันมาไม่ถึงสักที รอบนี้ถึงแล้ว 3 สวยเหรอ เป็นโลหะใช่ไหม เมื่อกี้ใช่ ก็คือตอนเลี้ยวเข้ามาตอนเห็นด้านหลังคนลุกสู้เลย